ถ้าวันนี้ชีวิตพังจนหลังพิงฝาอย่าเพิ่งท้อเพราะนี่คือรหัสลับของโชคใหญ่ที่รอคุณอยู่ เคยไหมครับที่จู่ๆชีวิตที่เคยเดินไปตามปกติกลับถูกมือที่มองไม่เห็นกระชากให้ล้มลงแบบไม่ทันตั้งตัวลองนึกภาพตามนะครับเช้าวันที่คุณตื่นมาด้วยความตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่แต่พอสตาร์ทรถเครื่องยนต์กลับดับสนิทแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยพอจะต่อสายเรียกช่างโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ดันร่วงหลุดมือหน้าจอแตกกระจายกลายเป็นเศษกระจกวาววับอยู่บนพื้นถนนคุณถอนให้ใจยาวเหยียดพยายามบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรแต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับพอไปถึงที่ทำงานคุณกลับได้รับข่าวร้ายว่าโครงการที่ปลุกปั้นมาเป็นปีถูกระงับแถมคนในครอบครัวหรือคนรักที่เคยเป็นกำลังใจสำคัญก็ดันมีเรื่องให้ต้องผิดใจกันในวันที่คุณรู้สึกแย่ที่สุดบรรยากาศรอบตัวมันเหมือนมีเมฆหมอกสีเทาทึมๆปกคลุมไปหมดลมหายใจของคุณมันหนักอึ้งเหมือนมีใครเอาหินมาวางทับไว้บนหน้าอกกลิ่นของความเครียดมันคละคลุ้งจนคุณเริ่มตั้งคำถามกับโชคชะตาว่านี่เราทำอะไรนะพิษนักหนาทำไมจักรวาลถึงต้องรุมกระหน่ำเราขนาดนี้ความรู้สึกที่เหมือนโลกทั้งใบกำลังหันหลังให้การโดนรัดตัวจากทุกทิศทางจนคุณอยากจะซุดตัวลงคุกเข่าแล้วตะโกนถามท้องฟ้ากว้างๆว่าเมื่อไหร่จะพอเมื่อไหร่เรื่องราวที่แสนสาหัสเหล่านี้จะจบลงเสียทีคุณรู้สึกจุกในอกใช่ไหมครับความรู้สึกที่ว่าทำดีเท่าไหร่ก็เหมือนยังไม่ถึงเวลาหรือสภาวะที่ชีวิตดิ่งลงเหวแบบหาสาเหตุไม่ได้มันเป็นช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวและเหน็บหนาวที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะจินตนาการได้ความมืดมิดที่มองไปทางไหนก็ไม่เห็นแม้แต่แสงรำไรของปลายอุโมงค์ความรู้สึกแบบนี้นี่แหละครับที่ทำให้คนเก่งๆหลายคนต้องหลั่งน้ำตาและคนแกร่งๆหลายคนต้องยอมแพ้ต่อโชคชะตาเพราะคิดว่ามันคือจุดจบสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคนส่วนใหญ่มักจะเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เรื่องราวร้ายๆประดังคเดเข้ามานั่นคือสัญญาณของความพินาศคือเวลาที่เราควรจะถอยทัพและก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้หลายคนรีบวิ่งรนรานไปหาที่พึ่งทางใจเพราะความหวาดกลัวความเข้าใจเดิมๆบอกเราว่ายิ่งมีเรื่องแย่ๆมากเท่าไหร่ชีวิตก็ยิ่งพังพินาศมากเท่านั้นเรามักจะมองว่ามันคือกำแพงที่มาขวางทางเดินสู่ความสำเร็จและโชคลาภแต่คุณรู้ไหมครับว่าภายใต้แรงกระแทกที่แสนเจ็บปวดและคราบน้ำตาเหล่านั้นมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ความลับที่เศรษฐีระดับโลกหรือคนที่เคยผ่านจุดเปลี่ยนชีวิตด้วยโชคก้อนใหญ่หลายคนรู้แต่เขาไม่ยอมบอกเราง่ายๆคุณเคยสังเกตไหมครับว่าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นและสาดแสงสีทองไปทั่วขอบฟ้าท้องฟ้าในยามนั้นมักจะมืดมิดที่สุดเสมอมันคือช่วงเวลาที่ความเงียบงันปกคลุมจนน่าหายใจและรหัสลับที่ผมกำลังจะบอกคุณในวันนี้มันเกี่ยวพันกับสภาวะที่ดูเหมือนจะพังทลายแต่แท้จริงแล้วมันคือการเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณลองจินตนาการถึงแรงสปริงดูสิครับยิ่งคุณกดมันลงไปให้ลึกเท่าไหร่ยิ่งมันถูกบีบคั้นจนแทบจะไม่มีช่องว่างให้หายใจแรงส่งที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนั้นย่อมรุนแรงและสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัวสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่แรงเสียดทานที่ทำให้คุณเจ็บปวดอุบัติเหตุที่ทำให้คุณเสียขวัญหรือแม้แต่ความสูญเสียที่ทำให้คุณใจสลายทั้งหมดนั้นอาจไม่ใช่บทลงโทษจากสวรรค์แต่มันคือการปูพรมแดงด้วยรหัสลับที่จักรวาลส่งมาเพื่อทดสอบว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่กำลังจะตามมาหรือไม่มีความลับที่ซ่อนอยู่ในสถิติของคนที่ถูกรางวัลที่1แบบพลิกชีวิตหลายคนไม่ได้ถูกรางวัลในวันที่ชีวิตราบรื่นนะครับแต่พวกเขามักจะถูกรางวัลในวันที่หลังพิงฝาที่สุดในวันที่ชีวิตเหมือนจะมอดไหมเป็นจดหมายที่ถูกทิ้งในกองไฟแต่ในเท่าฐานเหล่านั้นเองที่มีรหัสลับทองคำซ่อนอยู่และในวันนี้ผมจะพาคุณไปถอดรหัสสิ่งเหล่านั้นด้วยกันเพื่อเปลี่ยนให้สิ่งที่คุณเคยกลัวกลายเป็นโอกาสทองที่คุณคาดไม่ถึงเราจะไปดูกันว่าสัญญาณบางอย่างที่คุณสัมผัสได้มันคือรหัสลับของการสื่อสารจากมิติพลังงานที่กำลังพยายามเซ็นเช็คใบใหญ่ที่สุดมาวางไว้ตรงหน้าคุณเชื่อเถอะครับว่าหลังจากที่คุณฟังเรื่องราวในวันนี้จนจบมุมมองที่คุณมีต่อความผิดหวังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
จากที่เคยเดินก้มหน้าด้วยความเศร้าคุณจะเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณที่มองไม่เห็นรอบๆตัวและเมื่อนั้นชีวิตของคุณจะเข้าสู่เส้นทางใหม่เส้นทางที่จะนำคุณไปสู่จุดสูงในแบบที่คุณไม่เคยฝันถึงมาก่อนเตรียมตัวรับแรงกระแทกครั้งสุดท้ายนี้ให้ดีครับเพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังจะเป็นเศรษฐีคนถัดไปคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในชั่วขณะที่ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะพังทลายลงมาจมูกของคุณกลับได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่าหรือกลิ่นธูปจางๆที่ลอยมาตามลมทั้งที่คุณก็นั่งอยู่ในห้องทำงานที่ปิดมิดชิดหรือแม้แต่ในห้องนอนที่ไม่มีใครอยู่สักคนเดียวลองหลับตาแล้วนึกถึงความรู้สึกนั้นดูสิครับในนาทีที่หัวใจคุณกำลังห่อเหี่ยวจากการโดนโลกใบนี้รังแกแต่จู่ๆกลับมีกลิ่นหอมที่ปลอบประโลมใจลอยมาแตะจมูกกลิ่นนั้นมันไม่ใช่แค่น้ำหอมราคาแพงแต่มันคือกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความปลอดภัยความเมตตาและความหวังที่ดูเหมือนจะไร้ที่มาในโลกของความเชื่อที่สืบทอดกันมาเนิ่นนานสิ่งนี้ถูกเรียกว่าทิพคันธาหรือกลิ่นจากมิติพลังงานที่ละเอียดอ่อนครับเขาว่ากันว่าเมื่อไหร่ที่เหล่าเทวดาหรือบรรพบุรุษที่คอยดูแลคุณท่านเล็งเห็นแล้วว่าตอนนี้แหละคือช่วงเวลาที่หัวใจคุณต้องการกำลังใจมากที่สุดและท่านกำลังจะนำของขวัญชิ้นใหญ่มามอบให้ท่านจะส่งสัญญาณผ่านกลิ่นหอมเพื่อเป็นการเช็คอินเหมือนเป็นการบอกว่าอดทนอีกนิดนะเราอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ได้มามือเปล่าถ้ามองผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์นี่คือสภาวะที่สมองของคุณเข้าสู่ช่วงความถี่ที่เรียกว่าคลื่นเทตาครับเป็นสภาวะที่จิตใต้สำนึกเปิดออกกว้างที่สุดมักจะเกิดขึ้นในยามที่เราเหนื่อยล้าจนถึงขีดสุดหรือยามกึ่งหลับกึ่งตื่นในสภาวะนี้ประสาทสัมผัสของเราจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของประจุพลังงานรอบตัวสมองจะเริ่มประมวลผลสัญญาณที่ปกติเราอาจจะมองข้ามไปเปรียบเสมือนวิทยุที่จูนคลื่นได้ตรงเป้าหมายพอดีทำให้คุณได้รับข้อมูลจากฐานข้อมูลใหญ่ของจักรวาลและกลิ่นหอมเหล่านั้นเองคือตัวกระตุ้นให้สารสื่อประสาทในสมองหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเพื่อปรับสภาวะจิตใจให้พร้อมรับกับโชคลาภก้อนใหญ่ที่กำลังพุ่งตรงมาหาคุณในความเร็วแสงแล้วเคยไหมครับที่จู่ๆในความเงียบสงัดคุณกลับได้ยินเสียงใครบางคนเรียกชื่อคุณเบาๆมันเป็นเสียงที่นุ่มนวลคุ้นเคยแต่พอหันไปมองกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยสักคนคุณอาจจะรู้สึกขนลุกสู้ไปทั้งตัวใจเต้นรัวด้วยความสงสัยแต่นี่แหละครับคือรหัสลับที่2ที่คนที่จะถูกรางวัลใหญ่ต้องเจอเสียงเพรียกในความเงียบนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับแต่มันคือการขานชื่อเพื่อยืนยันตัวตนเหมือนเวลาที่เขาจะประกาศรางวัลผู้โชคดีบนเวทีนั่นแหละครับเพียงแต่เวทีนี้เป็นมิติของจิตวิญญาณตามหลักจิตวิทยานี่คือเหตุการณ์ที่เรียกว่า Synchronicity หรือเหตุการณ์พ้องจองที่แสนอัศจรรย์เมื่อใจของคุณเริ่มปล่อยวางความยึดติดในปัญหาจิตจะเริ่มสแกนหาสัญญาณที่เป็นทางออกเสียงเรียกชื่อนั้นเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ช่วยให้คุณตื่นรู้เพื่อให้คุณหยุดสังเกตสิ่งรอบตัวบางทีเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาผิดในจังหวะนั้นหรือตัวเลขบนป้ายทะเบียนรถที่ขับผ่านไปตอนคุณได้ยินเสียงเรียกอาจจะเป็นรหัสลับรวยที่รอให้คุณหยิบไปใช้มันคือการทำงานของสมองส่วนที่คัดกรองข้อมูลสำคัญที่จะเลือกเฉพาะข้อมูลที่จะนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ปรารถนาที่สุดความเงียบที่เคยดูน่าอึดอัดจึงแปลเปลี่ยนเป็นพื้นที่แห่งการรับฟังเมื่อไหร่ที่หูของคุณเริ่มเปิดรับเสียงที่มองไม่เห็นนั่นแสดงว่ากำแพงแห่งความตระหนกตกใจของคุณเริ่มทลายลงแล้วและเมื่อใจนิ่งพอเสียงเรียกนั้นจะค่อยๆชัดเจนขึ้นจนกลายเป็นแรงดลใจให้คุณตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คนปกติไม่เลือกและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเศรษฐีใหม่ที่ใครๆก็ต้องทึ่งแต่ที่แปลกไปกว่านั้นคุณเคยไหมครับที่อยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ต้องเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆเช่นเดินสะดุดขอบโต๊ะจนเป็นรอยช้ำหรือทำมีดบาดมือจนเลือดออกซิบๆในตำแหน่งที่ประหลาดอย่างเช่นที่ฝ่ามือหรือหลังใบหูในช่วงเวลาที่คุณกำลังโชคร้ายซ้ำซ้อนคุณอาจจะอยากตะโกนด่าทอฟ้าดินแต่ช้าก่อนครับลองมองหยดเลือดเล็กๆนั้นในมุมใหม่ดูสิเพราะในตำนานลายแทงร่างกายนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแผลเป็นประธานพร
การเสียเลือดเพียงเล็กน้อยในจุดสำคัญถูกเปรียบเทียบว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยเลือดครับเป็นการชดใช้หนี้กรรมหรือวิบากกรรมชุดสุดท้ายที่ติดค้างอยู่ให้จบสิ้นไปเหมือนกับการจ่ายค่าธรรมเนียมก้อนสุดท้ายก่อนจะเข้าไปรับมรดกพันล้านรอยแผลที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่มันคือการจารึกรหัสรวยใหม่ลงบนร่างกายของคุณเป็นการปรับเปลี่ยนเส้นลายมือหรือเส้นพลังงานในจุดที่เคยติดขัดให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นในมุมของร่างกายศาสตร์เมื่อเราบาดเจ็บระบบประสาทจะส่งสัญญาณเตือนภัยที่รุนแรงทำให้สารอะดรีนาลินและเอนโดรฟินหลั่งออกมาพร้อมกันสภาวะนี้จะทำให้ประสาทสัมผัสของคุณตื่นตัวถึงขีดสุดคุณจะกลายเป็นคนที่มองเห็นโอกาสได้ชัดเจนกว่าเดิมความเจ็บปวดเพียงชั่วครู่จะกลายเป็นตัวจุดระเบิดให้สัญชาตญาณการตัดสินใจของคุณเฉียบคมขึ้นคุณจะเริ่มสังเกตเห็นตัวเลขหรือโอกาสที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกับว่าแผลนั้นคือเสาอากาศที่คอยดักจับโชคลาภที่ลอยอยู่ในอากาศให้มาหยุดอยู่ตรงหน้าคุณลองคิดดูสิครับทุกรอยช้ำทุกรอยถลอกมันอาจจะเป็นลายเซ็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับตราลงมาว่าถึงเวลาของคุณแล้วความเจ็บที่แลกมาด้วยความมั่งคั่งมหาศาลมันคุ้มค่าเสียยิ่งกว่าคุ้มใช่ไหมล่ะครับเมื่อไหร่ที่รหัสเหล่านี้มาครบทั้งกลิ่นเสียงและสัมผัสนั่นคือการนับถอยหลังสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พายุที่คุณเผชิญมาตลอดทั้งชีวิตกำลังจะกลั่นตัวเป็นฝนแห่งทองคำที่ตกลงมาใส่บ้านของคุณอย่างไม่หยุดยั้งคุณเคยสงสัยไหมครับว่าในวันที่เรากำลังจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกมืดแปดด้านวันที่เหมือนโชคชะตากำลังเล่นตลกกระหน่ำซ้ำเติมเราไม่หยุดทำไมจู่ๆเราถึงต้องมาเจ็บตัวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องลองนึกภาพตามนะครับในนาทีที่คุณกำลังเดินกุมขมับคิดเรื่องค่าใช้จ่ายที่ค้างชำระแต่พอเดินผ่านหัวเตียงหรือขอบโต๊ะทำงานขาของคุณกลับไปกระแทกเข้าอย่างจังจนเกิดรอยเขียวช้ำเป็นดวงใหญ่หรือในตอนที่คุณกำลังล้างจานด้วยใจที่เหม่อลอยจานใบนั้นกลับบาดนิ้วมือของคุณจนเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาในจังหวะนั้นคุณอาจจะรู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆแล้วถามท้องฟ้าว่าแค่นี้ยังเจ็บไม่พออีกเหรอยังต้องมาโดนอะไรแบบนี้ซ้ำซ้อนไปถึงไหนแต่ช้าก่อนครับผมอยากให้คุณลองหยุดนิ่งๆแล้วก้มลงมองหยดเลือดหรือรอยช้ำนั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเพราะในตำราโบราณที่สืบทอดกันมาเกี่ยวกับการดูตัวตนแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุแบบไม่ได้ตั้งใจในช่วงที่ดวงตกถึงขีดสุดเขาไม่ได้เรียกว่าความโชคร้ายนะครับแต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าแผลเป็นประทานพรลองจินตนาการดูสิครับว่าร่างกายของคนเรามันก็เหมือนกับแผนผังของเส้นพลังงานบางครั้งเส้นพลังงานเหล่านั้นมันถูกปิดกั้นด้วยวิบากกรรมหรือพลังงานลบที่เราสะสมมานานจนมันอุดตันการที่คุณประสบอุบัติเหตุจนเสียเลือดเพียงเล็กน้อยในตำแหน่งแปลกๆเช่นที่ฝ่ามือหลังใบหูหรือแม้แต่รอยช้ำในจุดที่เป็นตำแหน่งของทรัพย์มันคือการสะเดาะเคราะห์ด้วยเลือดแบบฉับพลันครับมันคือการที่ธรรมชาติกำลังช่วยเปลี่ยนเส้นชีวิตที่เคยขาดหรืออุดตันให้เชื่อมต่อกันใหม่ด้วยพลังงานสดๆจากตัวคุณเองเหมือนเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมก้อนสุดท้ายเพื่อปิดบัญชีหนี้กรรมเก่าให้จบสิ้นไปรอยแผลเหล่านั้นเปรียบเสมือนลายเซ็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับตราลงมาบนกายเนื้อว่าถึงเวลาของคุณแล้วนะนี่คือการปรับฐานพลังงานใหม่เพื่อเตรียมรับสมบัติที่ยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บปวดนี้หลายเท่าตัวถ้าเรามองผ่านมุมมองของวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาสภาวะที่ร่างกายได้รับบาดเจ็บอย่างกระทันหันจะไปกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ตื่นรู้ของเซลล์ครับเมื่อร่างกายเจ็บสมองจะสั่งการให้หลั่งสารสื่อประสาทเพื่อการอยู่รอดออกมาอย่างรุนแรงระบบประสาทของคุณจะตื่นตัวถึงขีดสุดในแบบที่คนปกติทั่วไปเข้าไม่ถึงสภาวะนี้เองที่ทำให้สมองส่วนหน้าซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินใจและการวิเคราะห์ทำงานได้เฉียบคมและไวต่อสัญญาณรอบตัวมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อคุณจะกลายเป็นคนที่มองเห็นโอกาสท่ามกลางความวุ่นวายได้ชัดเจนกว่าเดิมเหมือนความเจ็บนั้นมันไปปลุกสัญชาตญาณที่เคยหลับไหลให้ตื่นขึ้นมาเพื่อเลือกหยิบโชคใหญ่ได้ถูกใบมันคือการเปลี่ยนโหมดจากคนที่มีชีวิตไปวันๆกลายเป็นนักล่าโอกาสที่มองเห็นรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในอากาศได้ด้วยตาเปล่าในทางธรรมท่านมักจะบอกเราเสมอว่าความเจ็บคือครูชั้นยอดครับเพราะในวินาทีที่คุณเห็นเลือดไหลหรือเห็นความเขียวช้ำบนผิวหนังใจของคุณจะถูกดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะทันทีคุณจะเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายในเสี้ยววินาทีนั้น
ความยึดมั่นถือมั่นในปัญหาที่เคยแบกไว้หนักอึ้งมันจะเกิดสภาวะปล่อยวางแบบอัตโนมัติ เพราะความเจ็บมันดึงความสนใจไปหมด และเมื่อใจคุณเกิดพื้นที่ว่างจากการไม่ยึดติดทรัพย์ก้อนใหญ่ที่เคยลอยวนอยู่รอบๆตัวคุณก็จะสามารถไหลเข้าหาคุณได้ง่ายขึ้นทันทีเหมือนภาชนะที่เคยเต็มไปด้วยขยะและสิ่งของรกรุงรังพอถูกกระแทกจนสิ่งของเหล่านั้นกระเด็นออกไปมันก็เหลือพื้นที่ว่างมหาศาลเพื่อรองรับน้ำฝนแห่งทองคำที่กำลังจะตกลงมาจากฟ้าแล้วนอกจากรหัสที่เกิดบนร่างกายของคุณเองแล้วเคยไหมครับที่จู่ๆก็มีผู้ส่งสารที่ไม่ได้รับเชิญเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณถึงบ้านในเวลาที่ประหลาดที่สุดลองนึกภาพตามนะครับในคืนก่อนวันประกาศผลรางวัลที่ใจคุณกำลังว้าวุ่นแต่พอคุณเดินไปเปิดประตูหลังบ้านคุณกลับเห็นน้องงูตัวเล็กสีเขียวมรกตเลื้อยผ่านหน้าไปอย่างสงบนิ่งหรือจู่ๆก็มีฝูงผึ้งบินว่อนมาเริ่มสร้างรังขนาดใหญ่ที่คานบ้านในทิศที่เป็นมงคลความรู้สึกแรกของคุณอาจจะตกใจและอยากจะรีบหาไม้มาไล่เขาออกไปแต่ผมขอย้ำนะครับว่าห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะสัตว์เหล่านี้คือบริวารเทวดาที่จงใจใช้กายเนื้อของเขามาเพื่อบอกพิกัดพลังงานมงคลให้กับคุณสัตว์เกือบทุกชนิดบนโลกใบนี้มีความลับที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วนั่นคือพวกเขามีสัญชาตญาณที่ไวต่อสนามแม่เหล็กโลกและประจุไฟฟ้าในอากาศมากกว่ามนุษย์เราหลายเท่าตัวครับเมื่อบ้านของคุณหรือตัวคุณเองเริ่มมีประจุพลังงานบวกเข้มข้นมาเกาะกลุ่มกันซึ่งมักจะเกิดขึ้นเป็นสัญญาณเตือนก่อนที่จะมีโชคลาภใหญ่เสมอสัตว์เหล่านั้นจะรับรู้ถึงแรงดึงดูดนั้นและถูกชักนำเข้ามาตามธรรมชาติเหมือนโดนแม่เหล็กดูดเข้ามาหาการที่เขามาปรากฏตัวให้คุณเห็นในวันที่คุณกำลังทุกข์มันคือการยืนยันว่าพื้นที่รอบตัวคุณตอนนี้คือจุดรับสัญญาณรวยที่แรงที่สุดและพร้อมที่สุดแล้วสำหรับการเปลี่ยนชีวิตยิ่งไปกว่านั้นการที่คุณแสดงความเมตตาต่อสัตว์ที่หลงทางมาหาในยามที่คุณเองก็กำลังลำบากนั่นคือการสร้างอภัยทานและอามิสทานที่บริสุทธิ์และมีอานิสงส์รุนแรงที่สุดครับในทางจิตวิทยาเมื่อคุณเลือกที่จะแบ่งปันอาหารหรือน้ำให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นในขณะที่ตัวเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดสมองจะเปลี่ยนโหมดการรับรู้จากความขาดแคลนไปสู่ความมั่งคั่งทันทีคุณจะเริ่มรู้สึกลึกๆในใจว่าฉันยังมีพลังพอที่จะดูแลผู้อื่นและพลังงานแห่งการให้นี่แหละครับที่จะไปกระตุ้นให้ลาภลอยที่ลอยแคว้งอยู่ในอากาศพุ่งตรงลงมาหาคุณแบบแม่นยำเหมือนล็อกเป้าไว้ลองสังเกตดูสิครับทุกอย่างมันร้อยเรียงกันไปหมดตั้งแต่แผลที่เป็นเหมือนลายเซ็นส่วนตัวของคุณไปจนถึงสัตว์ที่เป็นเหมือนไปรษณีย์ส่งข่าวดีจากจักรวาลทั้งหมดนี้มันคือรหัสลับที่โลกกำลังตะโกนบอกคุณว่าเตรียมกระเป๋าใบใหญ่ๆไว้ได้เลยนะเพราะพายุที่คุณฝ่าฟันมาตลอดทางกำลังจะกลั่นตัวเป็นรางวัลที่1ในอีกไม่กี่อึดใจนี้แล้วคุณเคยคิดไหมครับว่าต่อให้สัญญาณรอบตัวจะชัดเจนจนแทบจะตะโกนใส่หน้าคุณทั้งกลิ่นหอมปริศนาเสียงเรียกชื่อในความเงียบรอยแผลที่เป็นลายเซ็นของจักรวาลหรือแม้แต่น้องสัตว์ที่คาบข่าวดีมาบอกถึงบ้านแต่ทำไมบางคนถึงยังเดินไปไม่ถึงดวงดาวทำไมกุญแจที่ดูเหมือนจะอยู่ในมือแท้ๆกลับไขประตูบานนั้นไม่ออกในวินาทีสุดท้ายนั่นเป็นเพราะเขาลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดไปครับสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเลขไม่ใช่การไปขัดธูปหาเลขตามจอมปลวกแต่คือสิ่งที่เรียกว่าการปรับระดับพลังงานภายในหรือกุญแจดอกสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่มักจะทำหลุดมือไปในจังหวะที่แรงกระแทกมันรุนแรงที่สุดลองสังเกตดูนะครับในนาทีที่ชีวิตคุณโดนกระหน่ำจนหลังพิงฝาความรู้สึกแรกที่มักจะถาโถมเข้ามาคือความกลัวและการดิ้นรนใช่ไหมครับคุณจะเริ่มรนรานเริ่มอยากได้โชคลาภมาแก้ปัญหาใจจะขาดจิตของคุณจะเต็มไปด้วยความอยากที่เข้มข้นจนกลายเป็นความคาดหวังที่หนักอึ้งและนี่แหละครับคือกับดักชิ้นใหญ่เพราะในทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ของคลื่นสมองยิ่งคุณอยากมากเท่าไหร่สมองจะยิ่งสร้างสภาวะที่เรียกว่าความขาดแคลนขึ้นมาในใจและพลังงานแห่งความขาดแคลนนี่เองที่จะไปทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้โชคลาภไหลเข้ามาหาคุณมันเหมือนกับคุณกำลังพยายามจะจับผีเสื้อยิ่งคุณวิ่งไล่ตามมันสุดชีวิตผีเสื้อก็จะยิ่งบินหนีคุณไปไกลขึ้นเท่านั้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณหยุดนิ่งนั่งลงอย่างสงบและไม่คาดหวังว่ามันจะมาเกาะที่ไหล่เมื่อนั้นแหละครับที่ผีเสื้อจะบินมาหาคุณเองอย่างเป็นธรรมชาติ
กุญแจดอกสุดท้ายที่ผมกำลังพูดถึงนี้คือสิ่งที่เศรษฐีรางวัลที่1หลายคนทำโดยไม่รู้ตัวนั่นคือการรักษาสมดุลทางอารมณ์ท่ามกลางวิกฤตครับในทางวิทยาศาสตร์สมองเมื่อคุณสามารถนิ่งได้ในวันที่พายุโหมกระหน่ำระบบสมองส่วนที่เรียกว่า prefrontal cortex จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดมันจะช่วยให้คุณมีสมาธิระดับสูงในการเลือกในการมองเห็นรหัสลับที่ซ่อนอยู่บนแผงสลากหรือแม้แต่การรับแรงดลใจบางอย่างที่บอกว่าใบนี้แหละคือของคุณความนิ่งนี้ไม่ใช่การยอมจำนนนะครับแต่คือการวางใจให้เป็นกลางเหมือนผิวน้ำที่นิ่งสงบจนสามารถสะท้อนภาพดวงจันทร์ได้อย่างชัดเจนถ้าผิวน้ำของคุณยังกระเพื่อมด้วยความกลัวและความอยากคุณจะไม่มีวันมองเห็นภาพความจริงที่จักรวาลพยายามจะสะท้อนมาให้คุณเลยในมุมของทางธรรมนี่คือบททดสอบที่เรียกว่าขันติบารมีและการปล่อยวางในผลลัพธ์ครับคนที่กำลังจะรวยแบบพลิกชีวิตมักจะถูกทดสอบด้วยความสูญเสียหรือความเจ็บปวดก่อนเสมอเพื่อดูว่าใจของคุณใหญ่พอที่จะรับทรัพย์มหาศาลหรือเปล่าถ้าชีวิตแค่รถเฉี่ยวหรือเงินหายไปนิดหน่อยคุณก็สติแตกด่าทอโชคชะตาจนเสียศูนย์พลังงานของคุณจะร่วงลงไปอยู่ในระดับต่ำทันทีทรัพย์ใหญ่ที่ต้องการคนใจใหญ่มาดูแลก็จะมองหาเจ้าของคนใหม่ที่คู่ควรกว่าแต่ถ้าคุณยิ้มรับมันได้แล้วบอกกับตัวเองว่าขอบคุณนะที่ช่วยฟาดเคราะห์ไปสิ่งที่ดียิ่งกว่ากำลังรอฉันอยู่นั่นคือการประกาศตัวว่าเป็นผู้ชนะต่อหน้าจักรวาลครับความลับที่น่าทึ่งที่สุดคือกฎแรงดึงดูดจะทำงานได้ 100% ก็ต่อเมื่อคุณเกิดสภาวะที่เรียกว่าการไม่ยึดติดในผลลัพธ์ครับผมเคยคุยกับคนที่ถูกรางวัลที่1หลายคนเชื่อไหมครับว่าคำพูดที่คล้ายกันของพวกเขาคือตอนซื้อไม่ได้คิดอะไรเลยแค่อยากช่วยคนขายหรือซื้อทิ้งไว้เพราะเห็นเลขมันแปลกดีไม่ได้หวังว่าจะถูกด้วยซ้ำสภาวะที่ใจมันเบาใจมันไม่คาดคั้นนั่นแหละครับคือท่อส่งพลังงานที่โล่งที่สุดความว่างเปล่าที่เกิดจากการปล่อยวางนี่แหละคือภาชนะที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถบรรจุเงิน60 ล้านได้โดยไม่ล้นออกแล้วคุณล่ะครับตอนนี้คุณกำลังทำภาชนะของคุณให้รั่วด้วยความกังวลอยู่หรือเปล่าหรือคุณกำลังพยายามอุดรอยรั่วเหล่านั้นด้วยสติและการทำใจให้ร่มเย็นลองเปลี่ยนจากการตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะรวยเป็นการขอบคุณทุกแรงกระแทกที่เข้ามาขัดเกลาใจคุณให้ใสสะอาดดูนะครับเพราะในโลกของควอนตัมทุกอย่างคือความเป็นไปได้ที่ซ้อนทับกันอยู่และการที่คุณเลือกจะนิ่งและเย็นในวันที่คนอื่นเร่าร้อนคือการเลือกกระโดดเข้าสู่ไทม์ไลน์ของเศรษฐีใหม่ที่ยืนรอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วการปรับใจมันอาจจะฟังดูยากในวันที่กระเป๋าตังค์มันแฟบแต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดและไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเพียงแค่เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความกลัวเป็นความเชื่อมั่นและเปลี่ยนเสียงบ่นเป็นเสียงขอบคุณพลังงานรอบตัวคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงสัญญาณที่เคยลางเลือนจะเริ่มชัดเจนขึ้นกลิ่นที่เคยหอมจางๆจะหอมฟุ้งไปทั้งใจและเมื่อนั้นรหัสลับตัวสุดท้ายจะปรากฏขึ้นมาเองในจังหวะที่คุณพร้อมที่สุดเราเดินทางกันมาไกลจนถึงประตูด่านสุดท้ายแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าทำไมต้องเจ็บเรารู้แล้วว่ารหัสลับมันมาในรูปแบบไหนและเรารู้วิธีการปรับใจเพื่อรองรับโชคใหญ่แล้วแต่คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้คือหลังจากที่คุณรู้ความลับทั้งหมดนี้แล้วคุณจะเอาไปปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันให้เห็นผลได้ยังไงและอะไรคือการกระทำเล็กๆที่จะยืนยันว่าคุณพร้อมจะรับมอบรางวัลที่1ในวินาทีนี้เลยตอนนี้เรารู้วิธีแล้วแต่จะทำจริงๆให้รอดและรวยไปตลอดกาลได้ยังไงเดี๋ยวเรามาหาคำตอบสุดท้ายที่เป็นบทสรุปของการถอดรหัสรวยครั้งนี้กันครับเตรียมใจของคุณไว้ให้ดีนะครับเพราะเราจะไปขมวดปมเพื่อส่งคุณเข้าสู่ทำเนียบเศรษฐีใหม่อย่างเต็มภาคภูมิหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับทั้งกลิ่นเสียงรอยแผลและผู้ส่งสารจากธรรมชาติกันไปแล้วตอนนี้คำถามสำคัญที่ค้างคาอยู่ในใจคุณคงไม่ใช่คำถามที่ว่าทำไมฉันถึงต้องเจอเรื่องร้ายๆอีกต่อไปแต่มันคือคำถามที่ว่าแล้วหลังจากนี้ฉันต้องวางตัวอย่างไรเพื่อให้พายุลูกนี้กลายเป็นฝนทองคำที่ตกลงมากลางบ้านจริงๆหลายคนพอเห็นสัญญาณครบแล้วกลับทำตัวไม่ถูกครับบางคนตื่นเต้นจนสติกระเจิงบางคนเฝ้ารอจนกลายเป็นความกดดันซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่คนโบราณเตือนว่าจะทำให้โชคลาภตกหล่นดังนั้นในส่วนนี้ผมจะมอบชุดเครื่องมือสุดท้ายที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนแรงกระแทกเหล่านั้นให้กลายเป็นทุนรอนของชีวิตใหม่อย่างถาวรครับ
ในทางความเชื่อแบบมูเตลูที่เข้มข้นที่สุดเคล็ดลับของการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก้อนใหญ่คือการทำสิ่งที่เรียกว่าการปิดบัญชีหนี้แค้นเพื่อเปิดบัญชีโชคลาภครับปกติคนเราเวลาเจอเรื่องร้ายมักจะไปสาปแช่งหรือตัดพ้อแต่ว่าที่เศรษฐีรางวัลที่ 1เขาจะเปลี่ยนมุมมองทันทีครับเขาจะมองว่าการที่รถยางแตกเงินหายหรือป่วยไข้คือปรากฏการณ์ฟาดเคราะห์ใหญ่หรือการที่เจ้ากรรมนายเวรมาเก็บหนี้ก้อนสุดท้ายไปจากชีวิตเขาแล้ววิธีที่ถูกต้องคือให้คุณตั้งจิตให้มั่นครับอาจจะใช้น้ำสะอาดสักแก้วไปกรวดลงดินใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วบอกกับตัวเองว่าหนี้ใดที่เคยติดค้างบัดนี้ข้าพเจ้าได้ชดใช้ให้ด้วยแรงกระแทกครั้งนี้แล้วขอให้เราจบสิ้นต่อกันเพียงเท่านี้และขอให้ท่านเปิดทางให้โชคลาภมหาศาลที่สะสมมาได้ไหลเข้ามาหาข้าพเจ้าอย่างสะดวกที่สุดนี่คือการเคลียร์พื้นที่ว่างมหาศาลเพื่อให้บุญก้อนใหญ่ไหลเข้ามาแทนที่นั่นเองหากเราลองกางตำราวิทยาศาสตร์มาดูควบคู่กันคุณจะพบว่าเรื่องนี้อธิบายได้ด้วยทฤษฎี Chaos Before Order หรือความวุ่นวายก่อนระเบียบใหม่ครับในระบบฟิสิกส์ก่อนที่สสารจะเปลี่ยนสถานะเป็นของใหม่ที่มั่นคงมักจะเกิดสภาวะปั่นป่วนที่สุดเสมอชีวิตคนเราก็เช่นกันครับการที่คุณสามารถนิ่งได้ในนาทีที่โลกถล่มตรงหน้ามันคือการรักษาสมดุลทางอารมณ์ขั้นสูงสุดในช่วงเวลาที่คนอื่นจะโวยวายด้วยความโกรธซึ่งจะไปบดบังเหตุผลแต่หากคุณเลือกที่จะสงบใจลงสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่ตัดสินใจจะทำงานได้ดีเยี่ยมขึ้นมาทันทีมันจะช่วยให้คุณมีสมาธิระดับสูงในการเลือกสลากใบที่ใช่หรือช่วยให้คุณมองเห็นรหัสตัวเลขจากเหตุการณ์ประหลาดได้แม่นยำความนิ่งของคุณในวันที่พายุโหมกระหน่ำคือการเตรียมระบบประมวลผลให้พร้อมที่สุดสำหรับการคว้าโอกาสทองที่คนสติแตกคนอื่นจะมองข้ามไปครับในทางจิตวิทยายังมีกฎแห่งความแตกต่างที่น่าสนใจมากครับคือจิตใจที่ผ่านความทุกข์ถึงขีดสุดมักจะเกิดสภาวะปล่อยวางหรือการไม่ยึดติดในผลลัพธ์โดยอัตโนมัติผมรู้ว่ามันฟังดูยากในวันที่คุณต้องการเงินมาจ่ายหนี้แต่เชื่อไหมครับว่ากฎแรงดึงดูดจะทำงานได้แรงที่สุดเมื่อคุณเลิกคัดค้านเมื่อใจคุณเบาและไม่กดดันว่าต้องรวยเดี๋ยวนี้แรงต้านทางใจจะหายไปหมดครับและในจังหวะที่ใจว่างเปล่าที่สุดนี่เองที่โชคลาภจะพุ่งเข้าหาคุณได้แรงที่สุดเพราะไม่มีความอยากไปขวางทางเหมือนภาชนะที่เคยเต็มไปด้วยโคลนเมื่อโดนกระแทกจนโคลนกระเด็นออกไปจนหมดมันก็เหลือพื้นที่ว่างมหาศาลเพื่อรองรับน้ำเพชรน้ำทองที่กำลังจะตกลงมานั่นเองครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการมองผ่านเลนส์ของธรรมะครับทุกข์เป็นฐานผลิตปัญญาการที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกในตอนนี้คือการทดสอบขันติบารมีของคุณครับหากคุณผ่านความขุ่นมัวนี้ไปได้โดยไม่เสียสติคุณก็คู่ควรกับสมบัติจักรวาลแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุปัจจัยครับเมื่อชดใช้กรรมหมดบุญย่อมทำหน้าที่ของมันเองรางวัลที่1ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือเรื่องของเวลาที่คู่ควรของคนที่มีใจใหญ่พอจะแบกรับความโชคดีนั้นได้โดยไม่เสียคนครับดังนั้นถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันหนักหันไปทางไหนก็มืดมนให้คุณยิ้มรับเลยครับเพราะนั่นอาจเป็นอาการฟาดเคราะห์ก่อนรับโชคใหญ่60 ล้านวิธีที่ง่ายที่สุดคือนิ่งให้เป็นเย็นให้พอแล้วรอรับรหัสลับที่จะมาในวินาทีสุดท้ายครับแล้วคุณล่ะครับหลังจากที่ได้ร่วมเดินทางผ่านเรื่องราวและความลับของแรงกระแทกก่อนรวยมาจนถึงวินาทีนี้คุณได้พบหรือยังว่าปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่มันเกิดจากวินัยแห่งการเลือกที่จะนิ่งสงบและการรักษาระดับใจที่เข้มแข็งท่ามกลางพายุต่างหากหากเรื่องราวในตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ตื่นจากฝันร้ายของความล้มเหลวและนึกถึงใครบางคนที่กำลังนั่งมืด8ด้านอยู่ท่ามกลางหนี้สินหรือปัญหาชีวิตที่ถาโถมอย่าเก็บรหัสลับนี้ไว้คนเดียวนะครับส่งต่อเนื้อหาตอนนี้ไปให้เขาได้รู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะชนะเหมือนกันและสิ่งที่เขาเจอคือสัญญาณของเช้าวันใหม่ที่สดใสที่สุดการแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้คือการสะสมแต้มความโชคดีที่เห็นผลเร็วและทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลยล่ะครับเพื่อเป็นการประทับตราความเชื่อใหม่ลงไปในระดับจิตวิญญาณและประกาศตัวว่าเป็นผู้รับโชคใหญ่ผมอยากชวนให้ทุกคนมาทำ Simple Action ร่วมกันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับให้คุณพิมพ์ข้อความสั้นๆด้วยความมั่นใจและหนักแน่นที่สุดนั่นคือประโยคที่ว่าฉันขอบคุณทุกแรงกระแทก
พิมพ์มันลงมาเหมือนคุณกำลังเซ็นสัญญาประกาศอิสรภาพทางการเงินให้กับตัวเองครับ ถ้าคุณชอบสิ่งที่ผมทำและอยากสนับสนุนให้มีเรื่องราวการถอดรหัสลับดีๆแบบนี้ต่อไปอีกอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญที่เราตั้งใจไปเฟ้นหามาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณโดยเฉพาะถูกยอดผู้ติดตามและการกดแชร์ของคุณคือกำลังใจมหาศาลที่ทำให้เราอยากจะไปค้นหาความลับระดับโลกมาเล่าให้คุณฟังแบบนี้อีกเรื่อยๆครับจงจำไว้ว่าพายุที่แรงที่สุดมักจะนำมาซึ่งทุ่งหญ้าที่เขียวขจีที่สุดเสมอแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ